ครับผมเสียงเบามากนะพี่นิวบอกเสียงเบามากครับแน่นอนครับเรามีจอนี่ครับเป็นยี่ห้อนี้ครับการแหละโอเคตัวนี้ความจำรู้สึกจะพอเนี่ยครับน่าเป็นดูในกล้องเห็นก่อนนะ240กิกนะครับผมไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งเดินได้แล้วตั้งได้อธิบายได้อาจจะใส่ยากใส่เพราะว่ามันบางใส่ตรงร่องมันนะครับแล้วก็ดันกับหายจับเหมือนเดิมนะครับเนี่ยอย่างเครื่องนี้ถ้าที่ผมมองในมุมมองผมนะเครื่องนี้สามารถอัปเกรดนะครับแม็กซิมัมได้นะฮาร์ดดิสก์3ตัวเลยเนี่ยครับสมมติตัวนี้ตัวหนึ่งใช่ไหมครับM2 ตัวหนึ่งถอดดีออกเลยใส่ตัวแบบตัวที่ได้นะครับโอ้โหมันจะใส่เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับตัวทุกตัวเดียวโอเคด้านหลังครับเรียบร้อยนะก็ฝาก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมสำหรับในการเปลี่ยนเจ้า SSD ของ SSD ที่เปลี่ยนให้ในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็นการลงซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้ก็ผมก็จะไม่ได้ทำให้มันจบนะครับสำหรับเจ้าฮาร์ดแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับสมาร์ท IT Service นะครับของเรามีก็มีทั้งหมด3 สาขานะครับผมมีทั้งที่กะบางนาสนสงขลาอยู่ในหมู่นะครับสำคัญเลือกนะครับใช้บริการได้เลยนะครับอย่างตัวผมก็อยู่ที่อโศกนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ